เจาะลึกยุคเมืองประเทศราชและการควบคุมของกรุงเทพช่วงเวลารัชกาลที่ 1 ถึงต้นรัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2350 ถึง 2436 หลังการตั้งเมืองนครพนมในยุคพระเจ้าตากสิน เมืองนี้ค่อยๆกลายเป็นหนึ่งในเมืองประเทศราชที่ขึ้นต่อราชสำนักกรุงเทพโดยตรง 1. นครพนมในฐานะเมืองประเทศราชถูกจัดให้อยู่ใต้การดูแลของหัวเมืองชั้นในเช่นหนองคายหรืออุบลราชธานีต้องส่งบรรณาการหรือเครื่องราชบรรณาการเป็นประจำมีสถานะเมืองลูกหลวงที่ต้องรับคำสั่งจากกรุงเทพ 2. การส่งเจ้าเมืองจากราชสำนักเจ้าเมืองนครพนมไม่ได้เพียงเป็นผู้นำท้องถิ่นตามสายเลือดแต่ต้องได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งจากกรุงเทพบางรายเป็นขุนนางจากกรุงเทพที่ถูกส่งมาคุมพื้นที่โดยตรงเพื่อควบคุมและลดอิทธิพลของขุนนางลาวสายเดิม 3. ระบบการปกครองแบบมูลนายประชาชนถูกจัดให้อยู่ในระบบไพร่ต้องขึ้นกับเจ้าเมืองหรือขุนนางใหญ่มีการจัดเก็บภาษีแรงงานส่งใช้ชะกันไปทำราชการหรือเกณฑ์ไปรบ 4. ศึกเจ้าอนุวงศ์พ.ศ. 2369 ถึง 2371 นครพนมมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกองทัพสยามในช่วงที่เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ก่อกบฏเพื่อล้มอำนาจสยามนครพนมกลายเป็นฐานลำเลียงเสบียงกองกำลังและข่าวกรองชาวบ้านถูกเกณฑ์แรงงานเข้าร่วมภารกิจสนับสนุนเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้สยามกระชับอำนาจต่อหัวเมืองชายแดนมากขึ้นเจาะลึกนครพนมในฐานะเมืองประเทศราชช่วงเวลาพ.ศ. 2350 ถึง 2436 รัชกาลที่ 1 ถึงต้นรัชกาลที่ 5 สถานะทางการเมืองและการปกครองหลังการรวมชาติของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกร.1 นครพนมได้รับการจัดวางในโครงสร้างหัวเมืองประเทศราชซึ่งหมายถึงเมืองที่ขึ้นกับราชสำนักกรุงเทพแต่ยังรักษาระบบท้องถิ่นไว้บางส่วนนครพนมขึ้นกับหัวเมืองชั้นในเช่นหนองคายดูแลหัวเมืองโขงตอนบนอุบลราชธานีควบคุมเมืองโขงตอนล่างหน้าที่ของเมืองประเทศราชคือส่งบรรณาการประจำปีเช่นผ้าไหมเครื่องจักสานข้าวปลาแห้งให้ความร่วมมือทางทหารหากมีสงครามส่งคนไปเข้าเฝ้าเมื่อได้รับคำสั่งจากกรุงเทพสถานะเมืองลูกหลวงแม้จะมีเจ้าเมืองท้องถิ่นแต่ก็ถูกควบคุมด้วยการส่งคนจากราชสำนักมาเป็นเจ้าเมืองหรือสั่งให้ท้องถิ่นปฏิบัติตามนโยบายจากกรุงเทพอย่างใกล้ชิดเมืองลูกหลวงต้องทำสัญญาแสดงความจงรักภักดีหากเมืองใดขัดขืนอาจถูกปลดเจ้าเมืองหรือรวมเข้ากับเมืองใกล้เคียงนครพนมในยุคนั้นจึงมี2 บทบาทสำคัญคือเมืองด่านหน้าของสยามในลุ่มโขงและเมืองที่สยามพยายามรวบอำนาจอย่างเป็นระบบเจาะลึกการส่งเจ้าเมืองจากราชสำนักนครพนมในยุคประเทศราชช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์พ.ศ. 2350 ถึง 2436 ภาพรวมในยุคที่สยามพยายามรวมศูนย์อำนาจกรุงเทพมีนโยบายควบคุมหัวเมืองประเทศราชโดยตรงนครพนมจึงถูกแต่งตั้งให้มีเจ้าเมืองจากการโปรดเกล้าไม่ใช่เพียงสืบสายเลือดท้องถิ่นรายละเอียดสำคัญเจ้าเมืองต้องได้รับตราตั้งจากพระมหากษัตริย์มีเอกสารราชการประกาศเกียรติคุณและหน้าที่บางรายเป็นขุนนางจากอยุธยาหรือกรุงเทพที่ไม่มีสายเลือดท้องถิ่นเลยบางครั้งตั้งขึ้นเพื่อลดบทบาทของขุนนางลาวสายเดิมที่อาจมีอิทธิพลเกินไปผลกระทบนำไปสู่ระบบราชการแบบสยามค่อยๆแทนที่ระบบดั้งเดิมของลาวส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมในนครพนมชาวบ้านเริ่มคุ้นชินกับการปกครองจากศูนย์กลางเจาะลึกระบบการปกครองแบบบูรนายในนครพนมช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ถึงก่อนการปฏิรูปการปกครองในร.5 ภาพรวม ระบบมูลนายหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าไพร่กับเจ้าคือโครงสร้างสังคมที่แบ่งอำนาจและหน้าที่อย่างเข้มงวดนครพนมในยุคนี้มีการจัดประชาชนเข้าระบบไพร่หลวงและไพร่สมขึ้นตรงกับเจ้าเมืองหรือขุนนางลักษณะสำคัญไพร่หลวงต้องสังกัดกับรัฐส่งแรงงานให้ส่วนกลางปีละ6 เดือนเรียกว่าเข้าเวรไพร่สมสังกัดขุนนางท้องถิ่นต้องส่งของหรือแรงงานให้มูลนายของตนชายชะกันต้องถูกเกณฑ์ไปสร้างถนนตัดไม้เป็นทหารเมื่อมีสงครามเข้าเวรทำงานที่เมืองหลวงหรือหัวเมืองใหญ่ผลกระทบต่อชุมชนชาวบ้านใช้ชีวิตภายใต้คำสั่งของเจ้าเมืองและขุนนางสตรีและผู้เฒ่าดูแลครัวเรือนเมื่อชายหนุ่มถูกเกณฑ์ระบบนี้เริ่มเสื่อมลงช่วงปลายร.4 และถูกยกเลิกในร.5ศึกเจ้าอนุวงศ์ พ.ศ. 2369 ถึง 2371 บริบท เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์พยายามกู้เอกราชจากสยามเมืองชายแดนฝั่งไทยเช่นนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีมีบทบาทสำคัญในการรับมือนครพนมถูกใช้เป็นฐานพักทัพเส้นทางลำเลียงเสบียงและจุดรวบรวมไพร่แรงงานและข่าวกรองหลังสงครามสยามเริ่มควบคุมหัวเมืองลาวอีสานแน่นหนาขึ้นผลกระทบจากการล่าอาณานิคมฝรั่งเศส พ.ศ. 2433 ถึง 2453 โดยเน้นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนสถานะนครพนมจากชุมชนลุ่มน้ำโขงสู่เมืองชายแดนรัฐชาติสาระสำคัญสรุปความเข้าใจประเด็นรายละเอียดสนธิสัญญา พ.ศ. 2436 สยามยอมยกลาวฝั่งซ้ายทั้งหมดให้ฝรั่งเศสโขงกลายเป็นเส้นพรมแดนบทบาทนครพนมเปลี่ยนจากเมืองกลางลุ่มน้ำโขงเป็นด่านหน้าสยามฝั่งตะวันตกการควบคุมชายแดนมีการตั้งด่านตรวจทางน้ำควบคุมผู้คนสินค้าการอพยพชาวลาวหลายชุมชนฝั่งซ้ายอพยพเข้าฝั่งไทยหวั่นการปกครองฝรั่งเศสการคมนาคมและความมั่นคงเริ่มสร้างถนนหรือทางเดินทหารเพื่อเชื่อมชายแดนกับภายในยุคเปลี่ยนผ่านสู่จังหวัด พ.ศ. 2476 เป็นต้นมาเน้นการเปลี่ยนแปลงจากระบบเมืองสู่จังหวัดและผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่ 2ประเด็นสำคัญหัวข้อหลักรายละเอียดการปกครองใหม่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 เมืองนครพนมถูกจัดตั้งเป็นจังหวัดภายใต้ระบบราชการสมัยใหม่หน่วยราชการมีการตั้งที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจโรงเรียนโรงพยาบาลด่านศุลกากรเป็นต้นสงครามโลกครั้งที่ 2มีความตึงเครียดจากภัยคุกคามจากญี่ปุ่นและเวียดนามนครพนมถือเป็นพื้นที่ชายแดนสำคัญการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสถานีตำรวจท่าเรือเพื่อควบคุมพื้นที่และรับมือภัยสงครามสงครามเย็นและยุคคอมมิวนิสต์ พ.ศ. 2498 ถึง 2525 นครพนมพรมแดนสงครามฐานข่าวกรองพื้นที่ยุทธศาสตร์ประเด็นสำคัญที่ควรรู้หัวข้อหลักรายละเอียดสงครามอินโดจีนเวียดนาม พ.ศ. 2500 ถึง 2518 นครพนมกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ติดพรมแดนลาวเวียดนามฐานทัพสหรัฐในนครพนมสนามบินทหาร NKP นครพนม Royal Thai Air Force Base ใช้สำหรับลาดตระเวนลับสุดยอดการข่าวและสอดแนมมีภารกิจบินลับเหนือลาวเวียดนามส่งสัญญาณข่าวกรองขบวนการคอมมิวนิสต์ พ.ศ. 2510 ถึง 2525
ไฟปฏิวัติเคลื่อนไหวในเขตป่าเขาชุมชนห่างไกล ปฏิบัติการทางทหารของรัฐบาลไทยป้องกันแนวภูเขาใช้ยุทธการและข่าวกรองต้านคอมมิวนิสต์โครงการพัฒนาความมั่นคงพ.ศ. 2520 เป็นต้นไปถนนโรงเรียนสถานีอนามัยในหมู่บ้านเสี่ยงภัยเจาะลึกยุคสันติภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจหลังพ.ศ. 2525 ถึงปัจจุบันประเด็นรายละเอียด 1. การฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามเย็นพื้นที่เคยได้รับผลกระทบจากคอมมิวนิสต์และทหารได้รับงบพัฒนาชุมชนถนนไฟฟ้าโรงเรียนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 เชื่อมอำเภอเมืองนครพนมกับแขวงคำม่วนลาวเปิดปี 2554 ค้าชายแดนเติบโตเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปโลจิสติกส์คลังสินค้าครอบคลุมหลายอำเภอการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชูพระธาตุพนมเป็นศูนย์กลางศรัทธาโดยพัฒนาโครงสร้างรองรับวัดสำคัญและวิถีชุมชนริมโขงสรุปศึกสงครามที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดนครพนมเหตุการณ์ปีพุทธศักราช 2369 ถึง 2371 บทบาทของนครพนมสนับสนุนกองทัพสยามฐานเสบียงกำลังพลจุดเด่นเชิงภาพไพร่ขุดค่ายขบวนเสบียงริมโขงผลพวงสนธิสัญญาฝรั่งเศสปี 2436 สูญเสียลาวฝั่งซ้ายกลายเป็นเมืองหน้าด่านจุดเด่นเชิงภาพฉากชายแดนมีด่านตรวจฝั่งไทยฝรั่งเศสสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 2482 ถึง 2485 บทบาทเตรียมรับมือการรุกรานอินโดจีนมีแนวค่ายและข่าวกรองจุดเด่นเชิงภาพค่ายทหารชั่วคราวหอวิทยุสงครามเวียดนามปี 2500 ถึง 2518 บทบาทสหรัฐตั้งฐานทัพอากาศในนครพนมจุดเด่นเชิงภาพสนามบินเครื่องบินลาดตระเวนเรดาร์ปราบปรามคอมมิวนิสต์ปี 2510 ถึง 2522 บทบาทพื้นที่เคลื่อนไหวป่าภูเขาใช้ซ่อนกำลังจุดเด่นเชิงภาพค่ายป่าทหารลาดตระเวนหมู่บ้านพัฒนา